เช่าเหรอครับพี่ยางแวนไม่เห็นเลยพี่แถวนี้ไอพี่มาจากไหนเนี่ยมาจากบางเปรี้ยวครับไกลไหมไกลครับไอพอดีมันรั่วพอดีใช่ไหมใช่จอดผมมาตกปลากันไงมาจอดเพิ่งจะเห็นตอนมามันไม่รู้เดี๋ยวผมไปยันไปได้ไหมหรือยังไงขี่ได้อยู่พี่อ๋อจะหาร้านใช่ไหมพี่ร้านแถวไหนวะเดี๋ยวมันมีแต่แถวไอ้ลงไปวงเวียนอ่ะผมไปวงเวียนอ่ะพี่รู้จักใช่ไหมมันจะมีซอยไอ้ด้านข้างนะพี่สมมติว่ามันวงเวียนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตรงร้านเอ็มอ่ะรู้นะไอ้แถวไอ้มอบัวตรงเข้าไปมอบัวพี่แถวนั้นมันมีไอ้พวกร้านเยอะมากไอ้พวกร้านนี้แหละพวกมอเตอร์ไซค์นี่แหละพี่ครับมีอะไรช่วยบอกได้นะพี่ครับผมวันนี้ที่ลมแรงครับลมแรงแล้วก็น้ำดีจนดูเอานะครับ ไก่โอ้โหเนี่ยขึ้นแรงไหมฝนจะมาอีกแล้วนะเมื่อวานนี่ผมบอกไว้ประมาณ20 นาทีฝนจะตกวันนี้นี่น่าจะมีอีกนะผมว่ามันน่าจะมีอันนี้ลมแรงมากไปดูต้นมะพร้าวก็ได้ต้นมะพร้าวต้นไม้ก็ได้ไปป้าแดงเนี่ยตรงนี้ต้นน้ำมันขึ้นมาแล้วครับเนี่ยผมว่าจะพาขี่ดูแล้วก็พาเดินดูด้วยนี่เนี่ยดูโลดแล้วตอนนี้ก็ตอนเย็นเดี๋ยวตรงนี้นะครับเป็นน้ำเนี่ยถ้าใครลงไปตรงนี้เนี่ยคือเรียบร้อยนะใครว่ายน้ำไม่เป็นอันตรายมากดูขึ้นอันนี้ลมแรงนะบึ๊บโอ้ดูเลยนะครับพวกเด็กน้อยห้ามมาแถวนี้นะครับเพราะว่ามันจะลื่นได้นะยังมีคนตกปลามาอยู่นะครับยังมีคนตกปลาตกมาโอเคครับผมมาเดินดูถ่ายรีวิวให้ดูแล้ววันนี้ว่าเป็นไงบ้างนะครับลมแรงโอเคครับ